ฐานิสตอรี่นำเสนอจันทราสดงตอนวัตถุเทพเปลี่ยนดวงตาบท 28 เรื่องราวถูกจัดการเช่นนี้รอจนผู้ชราจากไปหลีซูปิดประตูถามฐานไถจิ้นเจ้าคิดจะทำอะไรอีกแล้วเป็นเจ้าไม่ใช่หรือที่อยากช่วยคนในหมู่บ้านฉะไหนจึงกลายเป็นเรื่องของข้าเสียแล้วเจ้าสนใจในตัวคุณชายหวังผู้นั้นมากหลีซูคาดเดาเจ้าอยากได้ดวงตาของเขาหรือฐานไถจิ้นยิ้มมองนางแวบหนึ่งเจ้าว่าใช่ก็คือใช่เขาพูดเช่นนี้หลีซูกลับไม่แน่ใจถึงอย่างไรเท่าที่นางรู้ดวงตาที่ถูกเข็มน้ำแข็งนินแทงจนบอดไอเย็นจะแทรกซึมเข้าไปทางขอบตาต่อให้เปลี่ยนดวงตาของคนธรรมดาเข้าไปอย่างมากรักษาไว้ได้เพียงเดือนเดียวก็เน่าเฟะดวงตาของมนุษย์ธรรมดาไม่ได้ดวงตาของปีศาจปราณขุ่นเข้มข้นยิ่งใช้ไม่ได้ฐานไถจิ้นมีท่าทางกระตือรือร้นวันเช่นนี้หลีซูอดสงสัยไม่ได้ว่าเขามีแผนการชั่วร้ายอะไรอีกแล้วฐานไถจิ้นพูดขึ้นคนของคุณชายหวังจะมารับตัวเจ้าสาวที่หมู่บ้านตอนกลางคืนถึงเวลาเจ้าปลอมตัวเป็นเจ้าสาวนั่งเกี้ยวเจ้าสาวไปพวกเราไปสำรวจจวนของขหบดีหวังกันหลีซูอย่างไม่สบอารมณ์ตามความเห็นข้าเข้าไปในจวนคหบดีหวังนั้นง่ายแต่เจ้าตอนนี้เอ็นมือและเอ็นเท้าขาดมิสู้ให้เจ้าปลอมตัวเป็นเจ้าสาวถึงอย่างไรเจ้าสาวก็นั่งเฉยอีกทั้งยังมีคนประคองหลีซูคิดว่าเขาจะโมโหไม่คิดว่าฐานไถจิ้นตรึกตรองครู่หนึ่งแล้วจะเสียงเรียบได้ฆ่าปลอมตนเองหลีซูอิ่งงันตลอด100 ปีที่นางมีชีวิตอยู่มายังไม่เคยพบเจอคนอย่างฐานไถจิ้นมาก่อนเขาเหมือนต้นหญ้าพิษที่ขึ้นอยู่บนผาชันพยายามสุดกำลังที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปยืดได้หดได้เดิมที่หลีซูคิดว่าเขาจงใจผลักตนลงหลุมไฟคิดไม่ถึงว่าเขาจะไม่ได้ถือสาเรื่องพวกนี้จริงๆศักดิ์ศรีในสายตาของคนอื่นนั้นสำหรับฐานไถจิ้นล้วนมิน่าถึงทั้งสิ้นทุกอย่างที่มิอาจฆ่าเขาได้ล้วนกำลังหล่อหลอมเขาทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นหลีซูมั่นใจมากยิ่งขึ้นว่าเขามีแผนการชั่วร้ายนางอยากหยุดยั้งเขากระนั้นเห็นตาซ้ายของเขาที่ถูกปกคลุมด้วยฝ้าสีเทาชั้นหนึ่งแล้วก็ให้รู้สึกปวดหัวขึ้นมาหากนางอยู่ในร่างเสียนย่อมรักษาเขาได้จริงๆทว่าตอนนี้นางเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาผู้หนึ่งจึงออกจะจนปัญญาอยู่บ้างฐานไถจิ้นแม้มากด้วยเล่ห์กระอุบายแต่นางคงมิอาจขัดขวางเขามิให้พยายามมีชีวิตอยู่ต่อไปกระมังหลีซูขึ้นว่าได้ข้าจะช่วยเจ้าปลอมตัวเป็นเจ้าสาวข้าจะแอบตามหลังเกี้ยวเจ้าสาวไปและหาวิธีเข้าไปในจวนพวกเรามาตกลงกันก่อนกำจัดเพียงปีศาจที่ทำร้ายคนเท่านั้นไม่ทำร้ายมนุษย์ธรรมดาฐานไถจิ้นเหลือบมองนางแวบหนึ่งข้าไม่สนใจมนุษย์ธรรมดาทั่วไปอยู่แล้วหลีซูคิดในใจเมื่อคืนเจ้ายังอยากได้ดวงตาของเด็กหญิงผู้หนึ่งอยู่เลยพอรู้ว่าพวกเขาจะไปปราบปีศาจหญิงชรารีบว่าคนที่คุณชายหวังเลือกจะมีชุดเจ้าสาวมาวางไว้ที่บ้านล่วงหน้าหลายวันคืนนี้คนที่จะออกเรือนคือเยี่ยนของบ้านเหล่าเฉินทางทิศตะวันออกของหมู่บ้านเยี่ยนร้องให้มาหลายวันแล้วหากแม่นางกับคุณชายสามารถช่วยพวกเราได้จริงพวกเราทั้งหมู่บ้านย่อมซาบซึ้งใจไม่สิ้นสุดฐานไถจิ้นพูดกับหลีซูไปบ้านเฉินเยี่ยนหลีซูจูงม้าสีแดงพุทธมาประคองเขาขึ้นหลังม้าแม้เขาจะบาดเจ็บที่มือและเท้าแต่ยังสามารถนั่งตัวตรงได้ยามนี้ใบหน้าของเขาขาวซีดแต่เขากลับดูกระปรี้กระเปร่าขึ้นอย่างรวดเร็วหลีซูอดมิได้ที่จะมองเขาหลายหนเข็มน้ำแข็งนินเข้าสู่ร่างกายเส้นเอ็นขาดทั้งหมดเขากลับหน้าไม่เปลี่ยนสีแม้กระทั่งในโลกบำเพ็ญก็น้อยคนนักที่จะมีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวเช่นนี้ต่อให้เขาไม่บำเพ็ญวิชามารบำเพ็ญวิชาเซียนก็น่ากลัวว่าคงประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง2 คนมาถึงบ้านของเฉินเยี่ยนโดยมีหญิงชราเป็นผู้นำทางบิดาสกุลเฉินฟังแล้วทั้งตระหนกทั้งยินดีไม่อยากจะเชื่อถึงฉันจะคุกเข่าให้ฐานไถจิ้นกับหลีซูเดี๋ยวนี้เลยเฉินเยี่ยนที่ใบหน้าซีดเซียวดวงตามีประกายแห่งความหวังว่าขึ้นนางคารบหลีซูจะแต่งงานแทนข้าจริงๆหรือหลีซูกลั้นยิ้มชี้ไปที่ฐานไถจิ้นมิใช่ข้าเป็นเขาต่างหากเฉินเยี่ยนเงยหน้าเห็นบนหลังม้ามีเด็กหนุ่มรูปโฉมคมคายผู้หนึ่งนั่งอยู่นางไม่เคยเห็นใครรูปงามเช่นนี้มาก่อนจึงจ้องฐานไถจิ้นอย่างตะลึงงันจวบจนเขาลุกตามองมาอย่างเย็นชาเฉินเยี่ยนจึงก้มหน้าอย่างลนลานใบหน้าแดงซ่านข้าน้อยขอบพระคุณคุณชายฐานไถจิ้นตอบอย่างไม่ใส่ใจเอาชุดเจ้าสาวของเจ้ามาให้ข้าเขารูปงามเกินไปงามจนแม้จะแต่งงานแทนสตรีอย่างเลวไหลเช่นนี้กลับไม่มีผู้ใดคัดค้านทุกคนในหมู่บ้านยามอยู่ต่อหน้าเขาเป็นเหมือนวัชพืชที่ไม่โดดเด่นส่วนฐานไถจิ้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดำรงอยู่อย่างเจจรัสผู้คนในหมู่บ้านถึงขั้นเห็นเขาเป็นอาจารย์ปราบปีศาจที่ไร้กาจผู้หนึ่งไม่มีใครกล้ากังขาในความสามารถของเขา
เฉินเยี่ยนเยี่ยนประคองชุดเจ้าสาวออกมาอย่างว่าง่ายยังมีเครื่องประดับศีรษะชุดหนึ่งด้วยเกี่ยวเจ้าสาวของคุณชายหวังจะมารับคนยามจึกคืนนี้หลีซูสูตรึกตรองในใจยามจึกคนปกติแต่งภรรยารับอนุไม่มีทางเลือกเวลาที่ไม่เป็นมงคลเช่นนี้แน่กลางดึกไอหยินรุนแรงมิน่าคนในหมู่บ้านต่างสงสัยว่าคุณชายหวังกลายเป็นปีศาจไปแล้วเฉินเยี่ยนเยี่ยนพูดอย่างเป็นกังวลหากเรื่องนี้ล้มเหลวพวกท่านจะเป็นอันตรายหรือไม่ฐานไถจิ้นมองเฉินเยี่ยนเยี่ยนด้วยสีหน้าคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้มเฉินเยี่ยนเยี่ยนถูกเขาจ้องจนหน้าแดงกัดปากบิดนิ้วมือไปมาหลีซูซูเห็นว่าภายใต้รอยยิ้มของฐานไถจิ้นสายตาเย็นชาชั่วร้ายกำลังพิจารณาดวงตาของเฉินเยี่ยนเยี่ยนนางจึงปิดตาของฐานไถจิ้นเสียพูดกับเฉินเยี่ยนเยี่ยนว่าแม่นางเฉินเจ้าวางใจเธอเซียนเซิงของพวกเราจับปีศาจเก่งยิ่งนักต้องไม่เป็นอะไรแน่เฉินเยี่ยนเยี่ยนมองหลีซูซูหัวใจที่เต้นตึกตักเปลี่ยนเป็นหม่นมองลงหลายส่วนหลีซูซูสวมชุดกระโปรงผ้าไหมสีรากบัวสายคาดเอวขับเน้นช่วงเอวจนแบบบางหาใดปานนางมีดวงหน้าสวยหาใช่สิ่งที่เฉินเยี่ยนเยี่ยนสามารถเทียบได้ไหมเฉินเยี่ยนเยี่ยนมิอาจข่มความรู้สึกต่ำต้อยและเขินอายจนกลายเป็นโทสะจึงรีบหยุดความคิดและเดินออกจากตรงนี้ไปเหมือนมีอะไรบางอย่างหลีซูซูคลายมือพลางกล่าวเจ้ารับปากข้าแล้วว่าจะไม่ทำร้ายคนธรรมดาฐานไถจิ้นแค่นหัวเราะคำที่ข้าเคยพูดเจ้าก็เชื่อด้วยหรือข้ามิใช่เสี่ยวหลินบุรุษในดวงใจเจ้าหรอกนะข้าอยากเปลี่ยนใจก็เปลี่ยนใจนั่นล่ะเขาเหลือบตามองนางจงใจยั่วโมโนนางกลับคำพูดที่เคยให้ไว้ทว่าเด็กสาวตรงหน้าคบคิดดูแล้วกลับพยักหน้าเห็นด้วยใช่ยังดีที่เจ้าเตือนสติข้าเกือบหลงเชื่อเจ้าแล้วต่อจากนี้ไปข้าจะระมัดระวังตาขวาดำเข้มของเขาค่อยๆเยือกเย็นรู้สึกว่าตนเองทำตัวประหลาดเช่นกันจึงเม้มริมฝีปากแน่นจดจ่อกับเรื่องสำคัญเปลี่ยนชุดให้ข้าหลีซูซูตอบเขาข้าจะไปตามปู่ของเสี่ยวหลิงมาช่วยเจ้าฐานไถจิ้นนั่งอยู่บนขอบเตียงหัวเราะเย็นชาเนิบช้าหลีซูซูคิดถึงสุนัขที่ตายเพราะโลหิตเขาพลันรู้สึกว่าไม่ดีนางจึงสะบัดคลี่ชุดเจ้าสาวออกข้าจัดการเองดีกว่านางถอดเสื้อกับกางเกงตัวนอกให้เขาเหลือเพียงกางเกงตัวในสีขาวบริสุทธิ์เขาดูฝ่ายผอมแต่แท้จริงแล้วไหล่กว้างเอวศอกหลีซูซูไม่กล้ามองส่งเดชคลุมชุดเจ้าสาวลงบนร่างเขาคุณชายหวังช่างไม่มีความจริงใจเอาเสียเลยชุดเจ้าสาวที่ส่งมาหากเป็นหญิงสาวทั่วไปเห็นได้ชัดว่าขนาดค่อนข้างใหญ่แต่สวมอยู่บนร่างของฐานไถจิ้นแล้วกลับดูเล็กตอนหลีซูซูผูกปมเสื้อให้เขานางรู้สึกว่าแน่นมากเขาหลบตามองนางเพื่อผูกชุดเจ้าที่ยุ่งยากซับซ้อนนี้ให้เขาศีรษะของเด็กสาวแทบจะซบอยู่บนอกเขาแล้วฐานไถจิ้นเอ่ยเร่งด้วยความรำคาญมือไม้ให้ไวหน่อยหลีซูซูกล่าวตอบใกล้จะเสร็จแล้วฐานไถจิ้นตัวสูงมากชุดเจ้าสาวนี้จึงดูสั้นเติบเป็นพิเศษยังเห็นได้ชัดเคราะห์ดีที่ตอนนี้เขาแค่นั่งเฉยๆไม่ต้องลุกขึ้นยืนปัญหานี้จึงไม่ใช่เรื่องใหญ่นักหลีซูซูสวมชุดให้เขาเสร็จแล้วก็เหลือบตามองดูก่อนจะอดยิ้มออกมาไม่ได้งดงามมากจริงๆเนตรขนมของฐานไถจิ้นเดิมทีประณีตคมคายอยู่แล้วสวมอาภรณ์สตรีแล้วไม่ขัดตาแม้แต่น้อยเพียงแต่โครงกระดูกของเขากว้างพาให้ไหล่ดูกว้างตามไปด้วยบริเวณหน้าอกราบเรียบหลีซูซูเอ่ยว่าเช่นนี้ดูแปลกๆจะให้ข้าหามันโถให้สัก2 ลูกหรือไม่ในตาสีดำของฐานไถจิ้นกวาดผ่านหน้าอกนางพลางเอ่ยถักถางข้าว่าไม่จำเป็นหรอกเจ้าเป็นเช่นนี้ยังไม่มีคนสงสัยว่าเป็นบุรุษข้าย่อมไม่ถูกเปิดโปงง่ายๆแน่หลีซูซูคิดตามและเข้าใจว่าเขาหมายถึงอะไรนางโมโหจนดวงหน้าเล็กแดงก่ำกระนั้นใบหน้านางถึงอย่างไรก็ไม่หนาเท่าเขาอีกทั้งหน้าอกของเย่ซีอู้ก็ไม่ใหญ่จริงๆขนาดกระทัดรัดงดงามความน่ารักนั้นมีมากแต่ความเย้ายวนกลับไม่เพียงพอนี่ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เย่ซีอู้มักจะขุนเคืองเย่ปิงฉางเป็นสตรีเหมือนการประชันรูปโฉมประชันสวดทรงประชันสามีที่ประชันได้ล้วนนำมาประชันกันทั้งหมดเย่ซีอู้พบว่าตนเองสู้เย่ปิงฉางไม่ได้สักอย่างเรื่องนี้ใกล้จะกลายเป็นปมด้อยในจิตใจเต็มทีหลีซูซูพูดขึ้นข้าเป็นเช่นนี้แล้วอย่างไรไม่เกี่ยวอะไรกับเจ้าสักหน่อยขืนเจ้ายังไม่เลิกมองดวงตาที่เหลือข้างเดียวก็อย่าเก็บเอาไว้เลยเขายกริมฝีปากโค้งขึ้นอย่างเสียดสีหลีซูซูเดือดดาลอยู่ในใจจะอย่างไรนางก็เป็นเด็กสาวผู้หนึ่งเด็กสาวทุกคนย่อมใส่ใจรูปร่างหน้าตาของตนเองไม่มากก็น้อยอยู่แล้วในโลกอันวุ่นวายอีก500 ปีให้หลังนางเป็นโฉมงามอันดับหนึ่งของสาพิภพร่างเซียนของนางแตกต่างจากเย่ซีอู้โดยสิ้นเชิงนางสูงกว่าเย่ซีอู้2 ขาเรียวยาววิหกศักดิ์สิทธิ์อายุ100 ปีจึงเติบโตเป็นผู้ใหญ่ก่อนเติบโตเป็นผู้ใหญ่รูปโฉมของนางเหมือนเด็กหญิงผู้หนึ่งมา
โดยตลอดวันที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่นางกลายร่างเป็นคนงามล้ำเลิศสวดทรงเอวงดงามไร้ที่ติเทพมารได้เห็นเพียงแวบเดียวหมื่นปีมิอาจลืมเลือนแต่ก่อนไม่รู้สึกตื่นเต้นยินดีนักบัดนี้เมื่อกลายเป็นเด็กน้อยในโลกมนุษย์ผู้หนึ่งจึงรู้ว่าบุรุษนิสัยเสียในโลกมนุษย์พวกนี้แต่ละคนล้วนชมชอบคนที่หน้าตาหลีซูซูรู้สึกดูแคลนยิ่งนักด้วยมุมมองความงามของเด็กสาวผู้หนึ่งหลีซูซูยังคงรู้สึกว่าร่างนี้ของตนเองดีมากดวงตากลมโตผิวพรรณขาวผ่องน่ารักจะตายไม่เห็นด้วยกว่าใครเป็นพวกเขาต่างหากที่ตาบอดพอคิดถึงตอนอยู่ในห้วงฝันฐานไถจิ้นเคยบอกว่ารูปปั้นเทพธิดาแก้วหลิวหลีงดงามหลีซูซูคิดในใจไม่รู้คำว่างดงามในสายตาของคนวิปริตตกลงเป็นอย่างไรกันแน่หนอหลีซูซูสะบัดศีรษะถึงอย่างไรก็ไม่เกี่ยวข้องกับนางอยู่แล้วหลีซูซูหยิบกล่องเครื่องประดับขึ้นมาลงมือประทินโฉมให้ฐานไถจิ้นผิวเขาเดิมที่ขาวอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องผัดแป้งเนื่องจากขุนเคืองหลีซูซูจึงจงใจทาปากขาวซีดของเขาจนแดงแจ๋นางคิดในใจอย่างชั่วร้ายพยามารก็ต้องปากแดงดังโลหิตจึงจะสมกับฐานะพอเห็นหลีซูซูทำปากยื่นโดยไม่รู้ตัวท่าทางไม่สบอารมณ์นักฐานไถจิ้นก็โค้งริมฝีปากอย่างไร้เสียงหลีซูซูแต้มแต่งใบหน้าเสร็จเมื่อเหลือบตาขึ้นจึงพบว่าเขากำลังยิ้มในตาสีดำข้างที่ปกติดีของเขาปกคลุมด้วยรอยยิ้มเขาประทินโฉมสวมชุดเจ้าสาวเนตรขนงที่ออกจะเย็นชาเมื่อระบายยิ้มจางๆแล้วกลับอวนกลิ่นอายล่อลวงให้ลุ่มหลงอยู่หลายส่วนนางเป็นสตรีที่มีจิตใจกว้างขวางจึงเอ่ยชมจากใจจริงเจ้าในตอนนี้งดงามจริงๆมีหน้าพยามารในโลกหลังจากนี้ถึงไม่ยอมเปิดเผยโฉมหน้าใบหน้าเช่นนี้น่ากลัวว่าคงไม่องอาจดุดันพอรอยยิ้มของฐานไถจิ้นคงอยู่เพียงพริบตาเดียวก่อนจะเปลี่ยนเป็นเย็นชาอย่างรวดเร็วเขาเบนสายตาออกไปตอนกลางคืนอย่าเป็นตัวถ่วงข้าหลีซูซูยังดูแคลนใครเป็นตัวถ่วงใครยังไม่แน่ใครเป็นตัวถ่วงผู้นั้นเป็นลูกเต่าหลีซูซูกล้าวมวยผมทรงเจ้าสาวไม่เป็นผมของฐานไถจิ้นจึงให้มารดาของเฉินเยี่ยนเยี่ยนเป็นคนกล้าวมารดาสกุลเฉินมีฝีมือตอนออกมานางมีท่าทีงุนงงปากพูดพึมพำว่าบุรุษผู้หนึ่งฉะไหนจึงหน้าตางดงามถึงเพียงนี้หลีซูซูวาดยันอยู่ข้างนอกคนในหมู่บ้านเอาเลือดสุนัขดำมาให้นางของสิ่งนี้หากใช้ให้ดีจะให้ผลลัพธ์อย่างคาดไม่ถึงหน้าโมโหที่ก่อนหน้านี้ตอนอยู่บนเรือฐานไถจิ้นยึดสมบัติล้ำค่าที่นางรวบรวมมาได้ไปจนหมดหาไม่แล้วนางย่อมมีความมั่นใจมากกว่านี้รูปโฉมของหลีซูซูก็ไม่เลวเช่นกันมารดาสกุลเฉินกล้าวมวยให้นางใช้เขม่าก้นหม้อทาหน้านางเล็กน้อยพยายามทำให้หลีซูซูดูไม่สะดุดตาหลีซูซูแหงนใบหน้าเล็กให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีพอนางเตรียมตัวเสร็จแล้วจึงไปหาฐานไถจิ้นเขานั่งขัดสมาธิบนเตียงได้ยินเสียงนางเดินมาก็ลืมตาหลีซูซูมองดูเขางามก็งามอยู่หรอกแต่คนงามหน้าอกกว้างใหญ่แบนเรียบคุณชายหวังจับดูเกรงว่าคงรู้ทันทีไม่รู้ว่าฐานไถจิ้นที่มือเท้าขยับไม่ได้ไปเอาความมั่นใจมาจากที่ใดกันใกล้จะถึงยามจื่อแล้วฐานไถจิ้นส่งเสียงตอบเจ้าเป็นเช่นนี้สามารถขยับตัวได้หรือเจ้าสาวเดินไม่ได้โดยสิ้นเชิงขบวนรับตัวเจ้าสาวจะสงสัยหรือไม่ฐานไถจิ้นเสียงเรียบหญิงสาวในหมู่บ้านล้วนไม่เต็มใจแต่งให้คุณชายหวังบิดามารดาสกุลฉันกลัวว่าทั้งครอบครัวจะถูกฆ่าจึงวางยาสลบบุตรสาวและส่งนางขึ้นเคี่ยวเช่นนี้สมเหตุสมผลหรือไม่ที่แท้ฐานไถจิ้นมีแผนการเช่นนี้เองปลอมตัวเป็นเจ้าสาวที่ถูกวางยาบังคับให้ออกเรือนช่างคิดดีแท้หลีซูซูเห็นเขามีอุบายในใจจึงไม่กังวลอีกสองคนอยู่ในห้องของเฉินเยี่ยนเยี่ยนส่วนเฉินเยี่ยนเยี่ยนตัวจริงไปซ่อนตัวที่บ้านของเพื่อนบ้านยามนี้ท้องฟ้ามืดสนิทแล้วยิ่งเข้าใกล้ยามจื่อไอหยินในอากาศก็ยิ่งเข้มข้นในที่สุดเสียงปี่ส่วนหน้าก็ลอยมาจากที่ไกลๆน้ำเสียงไม่สบายใจของบิดามารดาสกุลเฉินดังขึ้นข้างนอกแม่นางคุณชายขบวนรับตัวเจ้าสาวของคุณชายหวังกำลังจะมาถึงแล้วฐานไถจิ้นสั่งเข้ามาประคองข้าบิดามารดาสกุลเฉินผลักประตูเข้าไปพยุงเขาขึ้นมาสามคนเดินออกไปด้วยกันและรออยู่นอกเรือหลีซูซูก้มตัวหลบหลังกองฟืนกองหนึ่งพลางรอบสังเกตการผ่านไปไม่นานขบวนรับตัวเจ้าสาวมาถึงบ้านสกุลเฉินฝ่ามือของบิดามารดาสกุลเฉินเต็มไปด้วยเหงื่อพาฐานไถจิ้นที่แซงหมดสติเข้าไปในเกี้ยวเจ้าสาวเดิมที่หลีซูซูคิดว่าขบวนรับตัวเจ้าสาวจะตรวจดูคนก่อนแต่เหนือความคาดหมายพอได้คนแล้วพวกเขาก็หามเกี้ยวจากไปทันทีราวกับไม่กลัวคนในหมู่บ้านจะใช้กลโกงเมื่อเป็นเช่นนี้ในใจของหลีซูซูก็ระวังมากยิ่งขึ้นคนของคุณชายหวังมั่นใจถึงเพียงนี้ถ้าเขาไม่ได้
ไม่มีสมองก็แสดงว่ามีกำลังแข็งแกร่งหลีซูซูรู้สึกว่ากล้าทำชั่วอย่างเหิมเกริมเช่นนี้ความเป็นไปได้อย่างหลังมีมากกว่าปีศาจตนนี้ดูท่าจะรับมือไม่ง่ายเกี้ยวเจ้าสาวจากไปพร้อมเสียงเครื่องดนตรีเหล่าคนหามเกี้ยวมองตรงไปข้างหน้าสีหน้าปราศจากอารมณ์ใดท่ามกลางความมืดบรรยากาศชื่นมื่นมงคลเช่นนี้แปลกประหลาดอย่างยิ่งหลีซูซูรอจนพวกเขาเดินจากไปได้สักพักจึงเก็บลมหายใจและเหินกายตามติดไปเงียบๆฝีเท้าของคนหามเกี้ยวเร็วมากไม่นานก็ออกจากหมู่บ้านแล้วถึงตัวตำบลที่สร้างความแปลกใจให้หลีซูซูคือทุกบ้านเรือนต่างแขวนโคมไฟสีแดงเดิมทีนางคิดว่าคุณชายหวังทำเรื่องชั่วช้าโดยพุ่งเป้ามาที่หมู่บ้านนี้เท่านั้นบัดนี้ดูแล้วคนในตำบลต่างเรื่องอีกทั้งด้วยหวาดเกรงบารมีของคุณชายหวังทุกครัวเรือนต่างแขวนโคมแดงแม้โคมไฟจะสว่างอยู่แต่ท้องถนนกลับไร้ผู้คนทุกบ้านปิดประตูหน้าต่างแน่นสนิทขบวนรับตัวเจ้าสาวยกเกี้ยวขึ้นมาก้าวเข้าไปในจวนใหญ่หลังหนึ่งหลีซูซูมองป้ายชื่อก็รู้ว่าถึงจวนของขหบดีหวังแล้วฐานไถจิ้นหายตัวไปพร้อมเกี้ยวเจ้าหลีซูซูไม่อาจตามเข้าไปอย่างจงแจ้งได้แต่วนรอบจวนสังเกตการนางหาที่เงียบปลอดคนได้แห่งหนึ่งเตรียมตัวจะปีนกำแพงเข้าไปไม่คิดว่าเพิ่งจะแตะถูกกำแพงหลีซูซูกลับถูกพลังที่มองไม่เห็นดีดออกนางล้มลงบนพื้นก่อนจะลุกขึ้นด้วยความเจ็บในใจคาดเดาบางอย่างไม่ผิดจากที่คิดมือแต่เบาๆหลีซูซูก็พบเขตอาคมโปร่งแสงชั้นหนึ่งหมดกันละทีนี้หลีซูซูคิดในใจปีศาจที่รู้จักการเขตอาคมจะต้องเป็นปีศาจระดับสูงแน่นางมีวิธีทำลายเขตอาคมแต่หากเขตอาคมถูกทำลายปีศาจต้องรู้ตัวแน่นอนทว่าถ้าไม่ทำลายเขตอาคมฐานไถจิ้นอยู่ข้างในคนเดียวจะเกิดเรื่องอะไรหรือไม่ฐานไถจิ้นนั่งอยู่บนเตียงวิวาอย่างเรียบร้อยสตรีสูงวัยที่ไปรับตัวเจ้าสาวพาเขามาส่งที่นี่จากนั้นก็ปิดประตูหน้าต่างปิดอยู่แต่ค่ำคืนเช่นนี้ไม่น่าที่จะไม่ได้ยินเสียงลมแม้แต่น้อยฐานไถจิ้นเอาผ้าคลุมศีรษะออกพิจารณารอบห้องวัยเยาว์เขาแอบเรียนรู้ทุกอย่างฝ่ายรู้ในทุกเรื่องยามนี้แค่มองดูก็พบว่าห้องนี้แปลกประหลาดมากเทียนไขแดงลุกไหม้อยู่บนพื้นอย่างวังเวงเตียงมิได้ตั้งชิดริมผนังไอดุดันแผ่กระจายอยู่ในอากาศฐานไถจิ้นรีดตาเล็กน้อยไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นข่ายอาคมดาวหายนะเขาทลายข่ายอาคมไม่เป็นแต่ก็ไม่ร้อนใจเขาอยากเห็นเหมือนกันว่าคุณชายหวังผู้นั้นร้ายกาจมาจากที่ใดเสียงฝีเท้าหนักเดินมาผลักเปิดประตูและปิดประตูลงผู้มาหมุนตัวฐานไถจิ้นเห็นคุณชายหวังในชุดเจ้าบ่าวดวงตาเขาว่างเปล่าอย่างยิ่งสีหน้ากลับแย้มยิ้มเพียงแต่รอยยิ้มนั้นแข็งทื่อเหมือนหุ่นตัวหนึ่งที่ไม่มีความคิดจิตใจเหตุใดเจ้าจึงไม่มีผ้าคลุมศีรษะคุณชายหวังถามเสียงเขาแหบแห้งชวนให้คนขนลุกยิ่งฐานไถจิ้นโค้งริมฝีปากเป็นรอยยิ้มเราจึงไม่จำเป็นต้องมีสิ่งนั้นคุณชายหวังก้มหน้าก็ดีจะได้ลดธรรมเนียมยุ่งยากพวกนั้นไปเขาถอดเสื้อผ้าของตนเองอย่างแข็งทื่อเดินตรงเข้ามาหาฐานไถจิ้นฐานไถจิ้นมั่นใจยิ่งขึ้นว่าคุณชายหวังผู้นี้สูญเสียความนึกคิดของตนเองไปแล้วเสียงตนเป็นเสียงทุ้มต่ำของบุรุษทว่าคุณชายหวังกลับไม่ทักท้วงสนใจแต่จะร่วมคู่อีกทั้งดูจากการที่คุณชายหวังชิงตัวสาวพรหมจันทร์มาเกรงว่าเขาคงต้องการพลังหยินจากสตรีมีแต่ปีศาจเท่านั้นที่มีรูปแบบการฝึกบำเพ็ญเช่นนี้แต่ฐานไถจิ้นกลับไม่รู้สึกถึงกลิ่นอายปีศาจบนร่างของคุณชายหวังพอคุณชายหวังเดินเข้ามาใกล้กุญแจผิงอันในอกเสื้อของฐานไถจิ้นก็สั่นสะเทือนพร้อมเสียงดังอึงอ่นฐานไถจิ้นกวาดตามองรอบด้านหนึ่งรอบพบว่าหลีซูซูไม่ได้ตามมามุมปากเขาเผยรอยยิ้มเยี่ยมเกรียมดีมากดวงตาเขาเจ็บจะตายอยู่แล้วรอให้เขาเปลี่ยนดวงตาและเส้นเอ็นของคุณชายหวังผู้นี้มาเป็นของตนเขาอยากฆ่าใครก็จะฆ่าคนผู้นั้นดวงตาของมนุษย์ธรรมดาและปีศาจคงอยู่ได้ไม่นานแต่แล้วอย่างไรเล่าโลกนี้มีคนตั้งมากมายย่อมมีให้เขาควักมาใช้ได้ไม่หมดสิ้นหลีซูซูปวดหัวกับเขตอาคมโกวาวิตื่นขึ้นมาและบอกว่าเจ้านายน้อยพวกเราลองเข้าไปจากใต้ดินดูโกวาวิดำรงอยู่มาหลายหมื่นปีแม้พลังวิเศษจะไม่เพียงพอแต่เปี่ยมด้วยประสบการณ์หลีซูซูพยักหน้าก่อนจะเรียกยันดำดินออกมาจากแขนเสื้อพอยันสว่างนางหายวับไปทั้งตัวแต่ชั่วอึดใจถัดมาก็ถูกดีดออกมาอีกครั้งโกวาวิพูดขึ้นเขตอาคมของปีศาจตนนี้ถึงขั้นขยายลงไปถึงใต้ดินเห็นทีวิธีดำดินก็ใช้ไม่ได้หลีซูซูเริ่มร้อนใจแล้วฐานไถจิ้นยังอยู่ข้างในเขาคงไม่เป็นไรกระมังโกวาวิพูดตอบเขามีวิญญาณพยามารอยู่บ้างปีศาจน่าจะหวาดเกรงเขาอยู่บ้างหลีซูซูเอ่ยแย้งแต่ตอนนี้เขาเป็นขยะอ่อนหัก
ที่ขยับตัวไม่ได้ปีศาจกลัวเขามนุษย์ธรรมดากลับตีเขาให้ตายได้ด้วยไม้ท่อนเดียวโกวาวิพูดไม่ออกเวลาส่วนใหญ่มันมักจะหลับไหลตื่นมาเป็นบางครั้งเท่านั้นไม่รู้เงื่อนไขอันแปลกประหลาดเช่นนี้พวกเขา2 คนกำลังหารือกลยุทธ์รับมือใหม่ไม่คิดว่าเขตอาคมตรงหน้าจะสั่นสะเทือนพริบตาถัดมาก็สลายกลายเป็นความว่างเปล่าโกวาวิพูดขึ้นเขตอาคมถูกทำลายแล้วหลีซูซูรู้ว่าฐานไถจิ้นต้องก่อเรื่องใหญ่อะไรแน่ปีศาจถึงขั้นไม่รักษาเขตอาคมไว้อีกต่อไปตั้งใจรับมือกับฐานไถจิ้นพอคิดดังนี้นางรีบทะยานเข้าไปในจวนของคบดีหวังโกวาวิข้าจะรับมือเองเจ้าพักผ่อนเถอะจวนของข้าบดีหวังมีทะเลสาบแห่งหนึ่งหลีซูซูเดินผ่านทะเลสาบได้กลิ่นประหลาดในอากาศจากนั้นเห็นบริเวณที่เพลิงไม่ลุกลามเด็กหนุ่มผู้หนึ่งเดินออกมาด้วย2 เท้าเปลือยเปล่าเขาสวมชุดเจ้าสาวสีแดงจัดผมดำแผ่สยายตาข้างใช้ว่างเปล่าโลหิตไหลลงมาไม่หยุดเขากุมดวงตาข้างนั้นสีหน้าเย็นเยียบมืออีกข้างถืออะไรบางอย่างฝั่งตรงข้ามเขาเป็นต้นท้อต้นหนึ่งทั้งที่ยังไม่ถึงเดือน2 ดอกท้อกลับบานสะพรั่งเต็มต้นดอกท้ออวดโฉมเจิดจรัสท่ามกลางรัติการดูงดงามยิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือต้นท้อต้นนี้กลับมีลำต้นที่หนาเท่ากับเรือนหลังย่อมเมื่อครู่หลีซูซูอยู่ข้างนอกถูกเขตอาคมบดบังจึงมองไม่เห็นยามนี้เข้ามาจึงเห็นว่าต้นท้อสูงประหง่านถึงก้อนเมฆพลิ้วไหวได้เองทั้งที่ไม่มีลมฐานไถจิ้นเผชิญหน้ากับต้นท้อก็โยนของในมือทิ้งนั่นเป็นถุงหนังของคุณชายหวังเพียงแต่ถุงหนังเน่าเปื่อยนานแล้วถูกปีศาจต้นไม้ดูดสารอาหารและพลังไปจนหมดฐานไถจิ้นคิดไม่ถึงเลยว่าเดิมทีเขาหมายปองปลายปองดวงของคุณชายหวังสุดท้ายคุณชายหวังกลับเป็นคนตายตั้งนานแล้วเขาต้องการดวงตาปีศาจสุดท้ายปีศาจกลับเป็นต้นไม้ต้นหนึ่งต้นไม้ต้นหนึ่งจะมีดวงตาได้อย่างไรแต่ก็ใช่ว่าเขาจะไม่ได้อะไรเลยเส้นลมปราณของปีศาจต้นไม้เล็กละเอียดเป็นพันหมื่นสายเขาเลือกมาเพียงไม่กี่เส้นเติมเข้าไปในเส้นลมปราณของตนเองเขาย่อมสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้อีกครั้งเพียงแต่เขาควักดวงตาตนเองออกมาแล้วถึงพบว่าคุณชายหวังตายไปเนิ่นนานบัดนี้ในขอบตาเขาจึงว่างเปล่าเลือดไหลไม่หยุดฐานไถจิ้นฉีกเสื้อผ้าออกมาแถบหนึ่งและปิดดวงตาไว้กิ่งก้านของปีศาจต้นไม้เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วก่อนจะฟาดมาที่เขากิ่งไม้ที่สัมผัสถูกเลือดของเขาเหี่ยวเฉาทันทีกระนั้นต้นไม้ใหญ่ถึงเพียงนี้ต่อให้เหี่ยวแห้งไปไม่น้อยส่วนอื่นๆก็ยังคงมีกิ่งใบดกหนาปีศาจต้นไม้หวาดกลัวเขาแต่ก็อยากฆ่าเขามันโมโหมากกิ่งก้านหวดไปยังฐานไถจิ้นประหนึ่งพายุคลุ้มคลั่งฐานไถจิ้นหัวใจจมดิ่งรู้ว่าโลหิตในตัวคงไม่พอถมต้นไม้ต้นนี้เขาหลบเลี่ยงอย่างทุลักทุเลถูกกิ่งไม้ฟาดใส่จนล้มลงบนพื้นเรือนร่างอ่อนนุ่มกอดเขาไว้พาเขาหลบการโจมตีเจ้าทำอะไรลงไปหลีซูซูรู้สึกได้ว่าไอปีศาจกระจายทั่วร่างเขานางพูดอย่างเหลือเชื่อเวลาสั้นๆเพียงเท่านี้เจ้ากลับเอาของปีศาจมาใช้เสียแล้วดอกท้อกลางอากาศโปรยปลายลงมาหมายจะสร้างตาข่ายกักขังพวกเขาไว้ที่นี่หลีซูซูพบว่าไร้ทางหนีแต่ฐานไถจิ้นกลับกลัวว่านางจะทิ้งตนยามนี้จึงกอดนางเอาไว้แน่นหลีซูซูพูดปล่อยมือฐานไถจิ้นเอ่ยตอบคิดหาวิธีมิเช่นนั้นก็ตายด้วยกันหลีซูซูแกะมือเขาออกข้าไม่มีวันทอดทิ้งเจ้าฐานไถจิ้นกำมือแน่นในตาสีดำลึกล้ำเย็นชาพูดอย่างมั่นใจว่าเจ้าทำแน่ตลอดทางที่เดินมาทุกคนล้วนทอดทิ้งเขาครั้งนี้เขาจะบีบให้นางร่วมเป็นร่วมตายกับเขาฐานไถจิ้นรัดเอวนางแน่นโลหิตในดวงตาเปื้อนใบหน้าเนียนนุ่มของเด็กสาวหลีซูซูไม่มีเวลาเช็ดเลือดใบหน้าเหลืองในแขนเสื้อพุ่งออกไปปกป้องพวกเขาไม่ให้ถูกดอกท้อกัดกร่อนฐานไถจิ้นหลุบตามองนางเด็กสาวสุขุมเยือกเย็นนางมิได้โมโหในการกระทำต่ำช้าของเขากลับกำลังพยายามปกป้องเขาอย่างสุดความสามารถจริงๆนางรับกิ่งไม้ที่หวดมาที่เขาเจ็บจนครางเสียงค่อยมือเขาชะงักพร้อมมุ่นคิ้วด้วยความฉงนไม่นานดอกท้อก็ห่อรวบเข้าด้วยกันเป็นรังไหมและกลืนกินพวกเขาเข้าไปก่อนจะจากกันถ้าชอบก็ฝากกดติดตามฐานิชสตอรี่กดซับกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไป Don't need no warning. This feeling's right. Vibration.